นิทานเรื่องงูจงอางร้องไห้การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีงูจงอางตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึกมันมีพิษร้ายแรงมากแม้แต่สัตว์ใหญ่ๆก็อาจตายได้เพราะพิษของมันวันหนึ่งงูจงอางกำลังนอนขดตัวอยู่บนกิ่งไม้เมื่อจู่ก็มีนกตัวหนึ่งบินมาเกาะใกล้ๆนกตัวนั้นร้องทักงูจงอางว่าเจ้างูจงอางตัวใหญ่ทำไมเจ้าถึงมีพิษร้ายแรงนักล่ะงูจงอางตอบว่าเพราะฉันเป็นงูจงอางไงล่ะงูจงอางทุกคนต้องมีพิษร้ายแรงนกตัวนั้นหัวเราะและพูดว่าพิษของเจ้าอาจร้ายแรงแต่เจ้าก็ยังเป็นสัตว์ที่ต่ำต้อยอยู่ดีงูจงอางโกรธมากจึงชูคอขึ้นและพ่นพิษใส่นกตัวนั้นนกตัวนั้นหลบทันจึงรอดตายแต่มันก็พูดว่าเจ้างูจงอางเจ้าควรภูมิใจในตัวเองบ้างนะถึงแม้เจ้าจะมีพิษร้ายแรงแต่เจ้าก็ยังมีความสวยงามและสง่างามงูจงอางฟังแล้วรู้สึกผิดและเสียใจจึงร้องไห้ออกมานกตัวนั้นเห็นงูจงอางร้องไห้จึงพูดปลอบว่าอย่าร้องไห้เลยเจ้างูจงอางทุกคนล้วนมีข้อดีและข้อเสียของตัวเองจงภูมิใจในตัวเองและยอมรับในสิ่งที่เป็นงูจงอางฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นจึงหยุดร้องไห้และกล่าวขอบคุณนกตัวนั้นหลังจากนั้นงูจงอางก็เริ่มคิดทบทวนตัวเองมันตระหนักว่านกตัวนั้นพูดถูกถึงแม้มันจะมีพิษร้ายแรงแต่มันก็ยังมีความสวยงามและสง่างามงูจงอางจึงเลิกดูถูกตัวเองและเริ่มภูมิใจในตัวเองมากขึ้นคติเตือนใจทุกคนล้วนมีข้อดีและข้อเสียของตัวเองจงภูมิใจในตัวเองและยอมรับในสิ่งที่เป็นอย่าตัดสินผู้อื่นจากภายนอกจงมองให้เห็นถึงคุณค่าของผู้อื่นอย่างแท้จริงอย่าปล่อยให้คำพูดของผู้อื่นมาทำลายความมั่นใจของเรานิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้จักยอมรับในตัวเองและผู้อื่นถึงแม้เราจะมีข้อบกพร่องแต่เราก็ยังมีข้อดีอีกมากมายที่เราควรภูมิใจ